วัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูแม่สุอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูแม่สุนำสวนสัตว์มาให้เด็กๆรู้จักเลยนะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูแม่สุหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมารู้จักชื่อของสัตว์ต่างๆที่คุณครูแม่สุจะให้เด็กๆออกเสียงกันเลยนะคะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าอยู่ในถาดของคุณครูแม่สุมีสัตว์ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเด็กๆมารู้จักชื่อของสัตว์แล้วออกเสียงคำที่เป็นออกเสียงของสัตว์แต่ละตัวนะคะว่ามันออกเสียงอย่างไรนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะตัวแรกเลยค่ะเด็กๆคะอันนี้คืออะไรคะนี่คือเป็ดนะคะออกเสียงปอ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 เป็ดนะคะเด็กๆได้แล้วนะคะต่อไปสัตว์ตัวไปนะคะอันนี้อะไรคะเต่าเต่าออกเสียงนะคะตอตอตอเต่านะคะวันนี้เป็นตอเต่านะคะต่อไปค่ะเด็กๆเคยทานไหมคะเนี่ยกุ้งกุ้งกอกุ้งกอกุ้งนะคะกอกุ้งนะคะต่อไปค่ะตัวอะไรคะแมวแมวมอแมวมอแมวนะคะต่อไปค่ะตัวต่อไปนะคะตัวอะไรคะแกะแกะแกะกอแกะกอแกะนะคะกอแกะนะคะต่อไปค่ะเด็กๆรู้จักตัวนี้ไหมคะเนี่ยช้างช้างออกเสียงค่ะชอชอชอช้างชอช้างไปนะคะตัวต่อไปค่ะตัวอะไรเอ่ยสิงโตสิงโตออกเสียงค่ะสอสอสอสิงโตสอสิงโตนะคะตัวต่อไปค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมคะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวสัตว์ชื่อว่าเสือเสือออกเสียงค่ะสอสอสอเสือสอเสือนะคะตัวสุดท้ายนะคะวันนี้นะคะที่คุณครูแม่สุให้เด็กๆรู้จักนะคะรู้จักไหมเอ่ยนี่เขาเรียกว่าผึ้งผึ้งผึ้งผอผึ้งผอผึ้งวันนี้เป็นผอผึ้งนะคะเด็กๆเห็นไหมคะเรามาทบทวนกันก่อนค่ะปอปอเป็ดตอเต่ากอกุ้งมอแมวกอแกะชอช้างสอสิงโตสอเสือผอผอผอพึ่งผอพึ่งโอเคค่ะเด็กๆเข้าในถาดเหมือนเดิมนะคะและให้เด็กๆออกเสียงนะคะตัวแรกเลยค่ะปอปอเป็ดตอเต่ากอกุ้งมอแมวกอแกะชอช้าง
สอสิงโตสอสิงโตสอเสือสอเสือตัวสุดท้ายค่ะขอพึ่งขอพึ่งเป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆรู้จักสัตว์ต่างๆแล้วนะคะแล้วรู้จักการออกเสียงของสัตว์ชนิดต่างๆที่คุณครูแม่สุนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะเด็กๆลองไปเอาสิ่งของหรือรูปสัตว์อะไรต่างๆที่นอกเหนือจากตัวนี้นะคะเป็นสิ่งของต่างๆในบ้านของเด็กๆมาลองออกเสียงดูนะคะแล้วรู้จักชื่อมันไหมถ้ารู้จักชื่ออัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแม่สุได้ชื่นชมกับเด็กๆด้วยนะคะวันนี้คุณครูแม่สุก็ขอจบคลิปวิดีโอไปเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย